อต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ที่ทำการใหม่ของพวกเราชาวบอสณอาคาร FYI Center ที่จะเติมเต็มพลังสร้างสรรค์ครั้งใหม่ในตัวคุณ หลายท่านอาจจะยังไม่คุ้นและนี่คือคำแนะนำในการก้าวเข้าสู่คุณภาพชีวิตอีกระดับของพวกเราชาวบอสค่ะในด้านการเดินทางเราได้เตรียมรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ที่พร้อมเสิร์ฟทุกท่านเข้าสู่หน้าอาคาร FYI Center เพื่อให้ท่านไม่ต้องเสี่ยงภัยต่างๆระหว่างก่อนถึงตึกท่านจะต้องลงที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ย้ำอีกครั้งนะคะศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพราะถ้าเผลอไปลงที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนั่นหมายถึงเลยแล้วค่ะกลับมาที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จะมีทางออกหลายทางที่จะทำให้ชีวิตของท่านสะดวกสบายหากท่านกำลังเดินทางเข้าตึกมาทำงานให้ใช้ทางออกที่ 1 แยกพระราม 4 ตลาดคลองเตยที่พร้อมส่งท่านถึงหน้าอาคารอย่าไปทางออกที่ 2 นะคะเพราะนั่นเป็นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยตรงข้ามออฟฟิศเราค่ะต้องเสียเวลาข้ามกลับมาอีกนะคะส่วนเย็นๆจะไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนเบญจกิติหรือเดินสวยๆในงานอีเวนต์ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก็ให้ใช้ทางออกที่ 3 นะคะแต่ตอนนี้กลับมาทำงานก่อนค่ะส่วนทางออกที่ 4 เป็นซอยไผ่สิงโตที่ไม่มีทั้งไผ่และไม่มีทั้งสิงโตค่ะเรามีพี่วินกว่า20ชีวิตที่พร้อมให้บริการทุกท่านสู่หน้าอาคารสำหรับท่านที่ชอบแสงแดดสายลมประทานหน้าตามวิถีไบเกอร์สำหรับท่านที่นิยมชมชอบชีวิต slow life ท่านสามารถเดินทางได้ด้วยรถเมล์หลายสายซึ่งจอดไม่ห่างจากตัวอาคารมากนักค่ะ Hello Is it me you're looking for I can see it in your eyes และที่นี่ท่านสามารถมีส่วนในการลดโลกร้อนและมีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยการปั่นจักรยานมาทำงานตามวิถี Cycling Life ของคนยุคใหม่หมดห่วงเรื่องจักรยานหายเพราะเรามีห้องเก็บจักรยานไว้คอยบริการท่านเดี๋ยวกันค่ะใจคอจะไปทำงานสภาพนี้เลยเหรอคะไปอาบน้ำก่อนดีไหมท่านที่ลดโลกร้อนปั่นจักรยานมาเรามีห้องอาบน้ำไว้คอยบริการให้ท่านอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆกว่าใครเป๊ะปังเวอร์วังเหมือนมีประตูทะลุมิติจากบ้านเปิดมาเจอออฟฟิศและที่สำคัญประหยัดน้ำที่บ้านด้วยค่ะที่ทำการใหม่ของบอสณอาคาร FYI Center เราคำนึงถึงความโอโถงโล่งสบายของพนักงานฉะนั้นไม่จำเป็นต้องนำสวนพฤกษศาสตร์หรือแกลเลอรี่ส่วนตัวติดตัวไปด้วยนะคะเราปรับโฉมใหม่ด้วยพาร์ติชันระดับต่ำเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับพนักงานและเมื่อพาร์ติชันเตี้ยแล้วหากท่านส่งเสียงดังอาจจะไปรบกวนเพื่อนพนักงานฉะนั้นโปรดระวังเสียงของท่านด้วยนะคะไอโซดามันไม่กินข้าวหรอแล้วไม่เอาอะไรให้มันกินคิดว่าได้ครับเฮียปัญหาใหญ่เลยแม่เอาอะไรให้มันกินบ้าแม่มันเป็น ไม่ใช่แมวแล้วแม่เอาปลาทูให้มันกินได้ยังไงเดี๋ยวติดคอตายไปทำยังไง
ครับเรื่อง Market Share นี่ค่อนข้างมั่นใจครับว่าทางเราจะมีส่วนแบ่งเพิ่มมากขึ้นครับ เอาเนื้อต้มให้มันกินดิเอ้ยไม่ครับเพราะ เอา ว่า อาหาร ทาง เม็ด เรา ดี เนี่ ก ย ว่า มีการพัฒ จะได้ นา ไม่ติด โปร ฟั ดั น กต์ มัน ไม่ว่าจะเป็น เอารสเนื้อนะ หัวเทียนสว่านอาหารเม็ดรสเนื้อเนี่ยอร่อยมากเลยครับเฮีย เออ เอ้ย มัน เฮีย มันกินแล้ว โทษ ใช่ ครับ ไหม แบตเตอรี่ครับ แม่ เฮีย เห็นไหมบอกแล้ว มันเป็นหมาน่ารักเลี้ยงง่าย ครับ เออ ทาง GM ท่านไม่มีปัญหาครับรสเนื้อท่านชอบมากเลยครับเอ้ยไม่ใช่ครับท่านยินดีครับผม เดี๋ยวเย็นๆก็กลับแหละแค่นี้นะเอ้ยอย่าเพิ่งก่อนกลับอ่ะฝากแวะร้านแปะกงให้หน่อยซื้อกุ้ ได้ ย ค ช่า รั ย บ ให้ เดี๋ย ห ว น่อย ผมเข้าไป อยาก พบ กิ ครับ น เดี๋ยวเอากุ้ยช่ายเข้าไปให้ด้วยครับไม่ใช่ครับ แค่นี้นะ เฮียเดี๋ยวผมเอาโปรดักต์เข้าไปให้ดูด้วยครับครับเดี๋ยวเจอกันครับเฮียครับสวัสดีครับเฮ้ยบู ค่ะ คุยงานเบาๆหน่อยดิ GM กินอาหารเม็ดมั่วซั่วไปหมดแล้วเนี่ย เนื้อระดับด้วยดีไซน์และแนวคิด ตอบสนองทุกแรงบันดาลใจของคุณ พี่ด้วนมาทำอะไรตรงนี้คะกาแฟแขกได้หรือยัง ด้วยความเป็นอาคารประหยัดพลังงานทำให้สามารถลดค่าใช้จ่ายของบริษัท เกี่ยวอะไรกับเราคะ เราไม่ได้จ่าย เกี่ยวสิคะ เพราะเมื่อบริษัทสามารถลดค่าใช้จ่าย นั่นหมายถึงโบนัสที่จะเพิ่มขึ้น โบนัส เกี่ยวค่ะ มั่นใจในความปลอดภัย เพราะเป็นอาคารที่สามารถรองรับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว เฮ้ยทำอะไรอะ ซ้อมแผ่นดินไหวพี่ เฮ้ยป้าค่ะนี่เขามีระบบรองรับแผ่นดินไหวแกมาซ่อมรองถังฉันดีกว่างานแกเสร็จหรือยัง สนับสนุนแรงบันดาลใจของคุณ โดยพื้นที่สีเขียว ให้โล่ง สบายตา ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ขึ้นไปทำงานบนอาคารเถอะค่ะ ด้านอาหารการกินไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะเรากำลังตกอยู่ท่ามกลางร้านอาหารมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเจนาหูฉลามก๋วยเตี๋ยวเป็ดเต้นระบำส้มตำป้าจิ๋มเฮงชุนเซ็งหมูทอดเจ๊จงข้าวแกงตลาดคลองเตยก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาต่อรุ่งโรจน์ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเล่าซาและอื่นๆอีกมากมาย ด้านความสำเร็จนอกจากทักษะทางการขายและการร่วมแรงร่วมใจของทุกฝ่ายแล้ว เราพร้อมสนับสนุนความสำเร็จด้วยทำเลที่ตั้งที่ได้รับการการันตีจากสินแสชั้นนำแล้วว่า เป็นทำเลที่ดีที่สุด เป็นที่หยินและหยางมาบรรจบหงมาพบมังกรเสริมสร้างพลังการทำงาน และยอดขายที่จะเพิ่มขึ้นนับแต่นี้ไป สวัสดีครับเฮียพอดีบริษัทเราออกโปรดักต์ใหม่มาครับผมจะขอเวลาเข้าไปแนะนำสักนิดนึงครับเฮียว่างไหมครับจะสั่งเลยเหรอครับไม่ให้ทางบริษัทเราเข้าไปแนะนำสักนิดนึงเหรอครับเฮียจะสั่งเลยเหรอครับเฮียไปดูของกันสักหน่อยนะครับสั่งเลยครับผมครับสั่งเลยครับ Time for a change. We'll succeed together. Let's go for it. มีที่ฉีดตูดด้วยอะแต่มีอันเดียว